ครับสมัยเป็นแล้วผมจะรีบอ่านข้อความที่สู้ๆทุกคนที่ลูกกันอยู่ขอบคุณมากๆนะเดี๋ยวเจอกันตอนเย็นครับขอบคุณมากครับขอบคุณนะครับที่